ฝันเห็นลูกแมว2 ตัวจะได้รับเคราะห์ทางเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุในการเดินทางบางตำราก็ว่าจะได้สัตว์เลี้ยงมีคุณเข้ามาอยู่ในบ้านอีกตำราก็ทำนายว่าเป็นฝันดีจะหมดเคราะห์และมีโชคเลขเด็ดจากความฝัน75 32 79 54 76สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ @789 steps เขาเพิ่มให้อีก 50%แต่ไม่เกิน 300 รีบเลยตอนนี้